วัสดีครับมาพบกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนรักต้นไม้เช่นเคยครับวันนี้ผมพามาดูไม้ดอกไม้ประดับตัวหนึ่งครับที่เป็นให้ความร่มรื่นให้ร่มเงาและมีดอกให้ดูทั้งปีครับมีกลิ่นหอมอ่อนๆครับแล้วก็ดูดซับฝนได้ดีครับเป็นร่มเงาให้กับเราเป็นอย่างดีครับนี้เรียกว่าต้นตีนเป็ดน้ำครับท่านผู้ชมตีนเป็ดน้ำต้นนี้ผมได้ซื้อได้หามาจากกรุงเทพครับผมได้ไปเดินออกกำลังกายที่สวนพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วก็เห็นแล้วก็ชื่นชอบมาเนาะแล้วก็เลยได้หามาปลูกแล้วมันก็เนี่ยแหละครับได้ 5-6 ปีแล้วครับต้นสูงใหญ่สวยงามเลยทีเดียวครับให้ร่มเงาแล้วก็มีดอกสีขาวคล้ายกันกับดอกที่เราบดีครับตีนเป็ดน้ำค่อนข้างชอบความชื้นนิดนึงครับแต่ก็อยู่กับแดดได้ดีครับต้องปลูกให้เขาอยู่ตรงแดดแล้วก็ให้ร่มเงากับเราครับเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายครับเป็นไม้เนื้ออ่อนไม้ประดับไม้ดอกไม้ประดับครับเขาจะให้ดอกเราทั้งปีเลยทีเดียวตีนเป็ดน้ำแล้วลูกของเขาครับท่านผู้ชมเราเอาไปตากแห้งแล้วก็เปลือกของเขาจะหลุดออกแล้วเป็นใยแล้วไปทำเป็นสินค้าโอท็อปได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามาให้ชมว่าลูกเขาที่ลูกแห้งแล้วเป็นยังไงเนาะผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงเคยได้เห็นแน่ๆเลยแต่ไม่ทราบว่าเป็นลูกของตีนเป็ดน้ำครับนี่ครับตีนเป็ดน้ำฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนายรักต้นไม้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ